ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นุ่นที่ยากกับ15พ่อแม่พี่น้อง FC มาตามหาพ่อบุญล่ำนะคะงวดที่ผ่านมานี่พ่อบุญล่ำฝันได้เลข411ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะไปซื้อแล้วลอตเตอรี่มีใบเดียวนะคะ411มีใบเดียวเพื่อนบ้านเพิ่นก็เลยเอาไปนะคะด้านไปตรงเลข6โตนะคะตรงเลข6โตถูกรางวัลที่1นะคะเพื่อนบ้านเพิ่นก็ยังบ่ทันแบ่งน้ำใจให้นะคะนนทิยาสงสารพ่อเพิ่นนะคะก็เลยขอเป็นสะพานบุญให้พ่อเราก็บ่ขอหยังหลายนะคะอยากให้เป็นสะพานบุญให้ตอนนี้เราบ่มีรถนะคะเราใส่รถซาเล้งนะคะใส่รถซาเล้งนะคะเดี๋ยวงวดนี้เพิ่นฝันแล้วนะคะเพิ่นฝันแล้วเป็นเลขหางเดียวนะคะเลข3ตัวหางเดียวคืองวดที่ผ่านมานะคะแต่ว่าเพิ่นอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นใส่รถซาเล้งไปขายของเก่านะคะเดี๋ยวนนทิยาจะถ่ายเห็นเด้อค่ะเด้อนะคะเพิ่นเก็บขวดเก็บของเก่านะคะเพิ่นเก็บขวดเก็บของเก่าขายนะคะเวลาไปขายนี่ก็บ่มีรถเพิ่นใส่รถซาเล้งนะคะแต่ว่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่านะคะทำงานน้ำวัดน้ำว่านะคะเวลาไปขายนี่ก็จะยากจักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเวลาเอาของเก่าไปขายนี่ถ้ามีรถกระบะจะดีนะคะแต่ว่าพอเราบ่มีนะคะเราฝันได้เลขแล้วก็ซื้อโตละ20-30นะคะแล้วพอมีทุนนะคะแล้วก็เอารถซาเล้งเนี่ยค่ะไปขายของเก่านะคะนนทิยาถึงอยากจะเป็นสะพานบุญให้เพื่อโชคดีนะคะเพื่อได้เงินผู้ละบาท2 บาทผู้ละ5ผู้ละ10เพื่อโชคดีงวดนี้อาจจะได้รถกระบะนะคะเฮาก็มาล่อรุ่นน้ำกันนะคะว่าจะเป็นเลขหางเดียวเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะมันบ่ได้เป็นเลขชุดมันเป็นใบเดียวมันเลยแบ่งกันบ่ได้เพิ่นเลยเอาผู้เดียวพอเลยบ่ได้น้ำเพิ่นผู้ใดนี่ผู้ใดบ่ได้ฝันผู้ฝันบ่ได้เข้าใจแล้วบ่ปากว่ายังไงวะมึงโอ้ยก็บ่คิดว่าสิออก6ตัวขนาดนั้นเนาะคิดว่าสิปันถ่ายวัดเวลา4,000เวลาคิดว่าสิปันเพิ่นสิแบ่งกันเลยไปลำว่าแต่ลูกเพิ่นก็ผู้ละ200,000ฐานเนาะลูกหาคนเพิ่นยังเหลือเบาเฮียดาวว่างั้นน่ะค่ะได้ว่ามีอันบ่มีอันลอตเตอรี่ใบ441บ่คั่นค่ะแกเลยว่าบ่มีสิไปหาซื้อให้ดอกได้ให้เงินกำไรเขา110 บาทแกรับปากก็เดี๋ยวมาให้ได้สินะค่ะวันที่3 มื้อแล้วมาให้บ่ได้บ่มีแกเลยเอาเงินขึ้นช่วงแกวันขึ้นเฮ็ดงานอยู่ในวัดบ่เห็นหน้าแกค่ะคันเห็นหน้าแกเห็นกับแกก็ดีเลขจำนวนนี่สิบ่ขึ้นดอกก็สิซื้อเลข411เลยนะแล้ว411บาทนี้ฝากไว้น้ำเตนล่ะเพิ่นเลยฝากเงินไว้น้ำเตลูกบาทนี้ต่อมาลูกสาวคนละว่ามีผู้ชายมาขายตะลี่มียั่งใบเดียวค่ะแต่ก่อนที่นั่นวางที่อยู่ว่าย้ายอันนี้ผู้เขามาขายตะลี่ซื้อไว้เด้อสักใบเด้อ411ขายมันค่ะเพราะว่าพ่อบริยุบ้านนะพ่ออยู่ตะคุณอยู่ตะวัดนั่นว่าบริเขามากนั่นหรอกเรียกว่าอะไรว่าเรารับปากซื้อไว้ที่ซื้ออยู่บ้านนี้บังเอิญมาจากบุญน้ำแรงได้ถามเราว่าได้มีใบเดียวบัดเตือนย่ามันเศร้าแล้วมันก็ซื้อของเงื่อนเพิ่นไม่บอกหลอกเพิ่นหรอกย้ายคันนั่นก็มาปั่นคนละเครื่องเสียงทั้งหัวทั้งวันกันเลยค่ะมีใบเดียวนะจ้าแต่ย้ายวันว่ามันมีใบเดียวนั่นว่าคนละเครื่องก็ได้ก็หันหรอกแต่ซ้ำนั่นล่ะจริงบ่ได้ว่าที่แรกสถานว่าเลขไหนบ้างใส่เลขอยู่นี่ละเลขบางซี่พ่อฝันบอกค่ะเลข411นี่ฝันมันเป็นเลขฝันหรอค่ะส่วนมากอันฝันนี่เข้าทุกงวดบ่ค่ะพ่อหรือเว้นงวดมันเป็นงวดว่าคนจริงฝันมีคนมาบอกหรือเป็นเลขคู่เลขจังใดพ่อมันมีผู้บอกค่ะมีผู้บอกเป็นผู้หญิงมาบอกเพิ่นบอกมาจากงวดหรอค่ะพึ่งนี่แหละพึ่งวันแรกเพิ่นบอก3ตัวเลยแต่ว่าพ่อหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้แล้วใต้ดินพ่อได้ซื้อบ่ไว้อยู่บ่หลายมันแบบบ่มีเงินบ่เป็นหยังพ่อบ่มีเงินก็บ่เป็นหยังเอามาแบ่งปันทางช่องก็ได้บ่มีเงินมันก็
แล้วทำมันก็ซื้อ30 คูณ 30นั่นแหละก็เลย ถึก30 ให้ลูกให้หลาน 30พูด30เลข3ตัว2 อัน ตัว นี้แม่บ้าน ว่ามีกันนั่นทำก็คือ ค่ะ บัดนี้ก็โยพอถามเพิ่นก็ว่า เพิ่นบ่แบ่งให้ เพิ่นบ่ก็บ่รู้เพิ่นก็บ่ได้ว่าบ่หวังดอก ค่ะ บ่ ค่ะ หวังไปนำท่านดอก เว้าหยอกกัน บ่แบ่งเขาบอกเรื่องทุกวันแล้วพ่อ ค่ะ น้องระวังจะหายอยู่แล้ว ผู้ที่ดึงก็จะว่าเอาโซ่คนละครึ่งอัน ค่ะ เอาโซ่ทั้งปัน ค่ะค่ะ อันคือคนนึงว่า ค่ะ ก็บ่วางเด้ เพิ่น ซื้ ซื้อ อนะ อืม ก็บ่วางเพิ่นดอก ค่ะ หรือว่าบุญไผบุญมั่นใช่ไหมโซ่ไผโซ่มั่นใช่ไหม แม่นี่มันว่าเป็นเจ้าห้องเขาก็ว่าอยู่ ว่าบอกว่าเป็น แม่นบ่ล่ะ ค่ะค่ะ พระเจ้าก็เว้ามื้อ ผู้ใดก็ถามจังว่าเช้าไปวัดเราคนก็ถาม ค่ะ บ่เป็นเว้าไว้ดอกมันเว้าอยู่ในวัดในว่า ค่ะ ย้ำได้ไปว่าได้ก็เว้าบ่ได้ดอก เว้าซี่แหล้ว อืม สันให้ปืนไปจะฟ้องไปอยู่จังซี่ มันเป็นว่าให้ผู้อื่นดอกว่ามันอยู่ในสั้นนี่นั่นคนก็ถามอยู่นี่ทำความสะอาดที่หน้าบ้านหน้าต้นมากัน ค่ะ คนบ่ได้แต่มันบอกอยู่กลางทางมันคงทางไว้ดอกบ่ซื้อมาดอก อันหรอกมีเท่านี้แหละบัดนี้เพิ่นก็ว่าอยู่ดอก เพิ่นก็ว่าอยู่ดอกว่าให้แต่เงินกันเด้อเงินบ่เดาให้ไป ค่ะ เทียบ ค่ะ กลับมาถึงเทียบกันเด้อ ยังคุยกันแมัน ได้ บ่พอ คุยกันแบบว่า บ่คุยดอกแล้วแต่เพิ่นสิให้ เพิ่นบ่ว่าคุยเพิ่นมีแต่ว่าสิติดสินมือให้จัง เอ ซี่ อ แล้วแต่เพิ่นสิให้ ให้เท่าใดก็เอา เพิ่นให้น้ำใจอยู่แล้วล่ะแม่ แต่ว่า นี่ ผู้ ล่ะ อื่นเขาเว้าเขาก็เว้าหลาย เอาคนบอกมีหยังดอก เสีย นั่นล่ะมันก็เท่านี้แหละ ค่ะ ที่ไปที่มาก็ดี ค่ะหนู อืม อันนี้คร่าวๆนะพ่อหนูก็ได้จุดประสงค์เลขนี่ คร่าวๆ ที่เป็นเลขปันของพ่อแล้ว เลข ง ปัน วดนี้พ่อ เลขปั ปั น นต้องงวดไปพ่อเพื่อมาแบ่งปัน คือ ทางช่องแน่ มันก็ผู้พุ่นต้องว่ามันก็นะมันดำได้แหละบ่อยากปาก พ่อว่าปากพ่อเขียนใส่กระดาษให้หนูก็ได้ขันย่านเลขเคลื่อน อย่ามันไปทั้งยินสิแม่ เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยว อันที่ เดี๋ยวพ่อขายของเก่าแมันบ่ค่ะ หาเจ็บ แล้วก็เฮ็ดน้ำวัดน้ำว่านี่ อั แมัน นบ่ เก็บ ค่ะ แบบว่าบ่ได้บ่ซื้อไหมซื้อมันเข้ารถซาเล้งซื้อ ค่ะ มาไป ค่ะ บ่ปากเพิ่นวางเลยผู้นี้ก็เลยบ่ได้ อืม พูดถึง ขอ เลขมันมีใบเดียวเนาะพ่ จ้ะ อเนาะ ขอแบ่งนี่ มันก็บ้านนอก ใช่ มัน นะ ไม่หลายเนาะ อาจจะมันถือแบ่งกันผู้ละ 2,000 4,000นี่ยังแบ่ง4คนคิด ค่ะ บ่ว่ามันสิไปจังซั่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันแบ่งแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นก็แบ่งให้อยู่ดอกเพิ่นไปเอาเงินอยู่ มันสิ ใจเย็นพันสิบ่เว้าแล้วเด้อค่ะเว้าเรื่องอันแม่นั่นสิบ่เว้าสิเว้าแต่ว่าพ่อปันต้องหมดพ่อมาแบ่งปันลูกแน่ค่ะ เพื่อได้รถซาเล้งใหม่แม่พ่อ อืม บ่ซาเล้งดอก พอแล้วขายรับซื้อของเก่าเด้อค่ะ เนี่ยเพิ่นรับซื้อของเก่าแล้วเพิ่นก็เฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าเลขนี่เพิ่นก็ปันได้จะเป็นแนวทางจากใช่หรือบ่ใช่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึง ฟันได้ก็บอกให้โลดบอกไปโลดตัวมาน้ำกันเฮือกตัว พ่อบุญล้ำพ่อแต่ละงวดนี่พ่อสิฟันต่องวดแมันบ่ค่ะ ย่าง อืม มันพุ่นสูกัน บ่ได้ว่านั่นดอกบ่ว่านั่นดอก เพิ่นบ่เป็นพุ่นเพิ่นอยู่ในวัดในว่าเพิ่นอันรักษาวัดรักษาว่า ค่ะค่ะเป็น ความสะอาดเพิ่นทำความสะอาด มีร้านอยู่ห่างเพิ่นกับพ่อไปกินที่ร้านนี้ก็มาให้ร้านไปโรงเรียนได้นี่สอง ค่ะ คนผู้หนึง เฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าพ่อได้เงินให้ลูกหลานไปโรงเรียนแมันบ่ค่ะ นั่นๆๆ ต่อเติมหมองหันหมองนี้แมันบ่ค่ะหนูเข้าใจถูกบ่ อืม ต่อเติมน้ำขั้วน้ำหยังที่ว่าเพิ่นเทพื้นเทหยังสิบ่พ่อ อันนี้บ่แม่น เก็บขยะปัดกวาดนั่นนี่เพิ่นนักหลวงพ่อเพิ่นเรียกตัวมันก็ให้ ค่ะ ใช่ไหม ค่ะ 46 งวดนี้บ่พ่อ วันนี้ตัว ค่ะ มันแค่คิดนี่ไงวันนี้ตัวนั่นล่ะ งวดว่าหัน ผู้ชาย สาม บ่ล่ะผู้ชายบ่ จ้างวดนี้ผู้ชายเว้างวดว่าหันผู้หญิงบ่พ่อ นี่ เพิ่นบอกว่าจังได๋ว่าเขียนใส่กระดาษก็ได้บ่ต้องบอกหนูเด้อค่ะพ่อเราจะเขียนใส่กระดาษให้นะคะ เพิ่นก็ย่านเลขเคลื่อน แต่ว่าเพิ่นก็อยากแบ่งปัน FC พ่อซื้อบ่เกินตัวละ20 30นะคะพ่อเพิ่น ตอนนี้ละ ทุนบ่หลายนะคะ คนถามหุ่นได้เดี๋ยวนี้ว่าบ่บอก อืม เพิ่นเรียกว่าบ่ค่อยบอก ค่ะ สื่อสักเพียง ค่ะค่ะ แต่โศกมันโศก3เที่ยวไปหมด ปฏิเสธแล้วมันโทรถ้าเกิดเป็นจริงแล้ว นะคะพ่อแล้วเขียนใส่กระดาษให้นะคะเขียนใส่กระดาษให้พอแล้วบ่อยากเว่าหลายนะคะ บ่เว้า ค่ะเดี๋ยวโน้นที่ย่าจะลอกใส่กระดาษให้พ่อแม่พี่น้อง FC แคปหน้าจอจะได้รู้ว่าเป็นงวดวันที่เท่าใดนะคะ โอ้โห นะคะ
จัด ไปเลยแต่ว่างวันนี้เป็นผู้ชายเห็นบ่ค่ะ ใช่ งวดที่ผ่านมานี่เป็นผู้หญิง แม่ได้ยินอยู่พ่อเว้าแม่บ่สนใจ แม่บ่มาเป็นบ่ น้อ ค่ะ งงงเขาบ่อยากน้องงงเขาบ่อยากบอกอย่างนี้ เพิ่นบ่มักมันคนบ่มักเว้าได้ก็บ่ซื้อดอกแม่ นี่แม่นด้วย เว้าจะลิ้งลับก็บ่ซื้อ สื่อ ค่ะค่ะ สื่อแล้วเดี๋ยวพ่อส่งให้ซื้อโลด ไม่อย่างนั้น แห้งดอก บ่บอกไปได้คนหนึ่งแบบนี้มัน เดี๋ยวนี้สิ โอ้ บ่ ย บอก แต่ผิดมันขาด แต่ว่าสันนิลาเดี๋ยวแล้วก็คือปิดในคลิปไปเลยสัน มันบ่มันโมเมนต์ผิดเด้ ค่ะ อันนี้หนู คนละอย่าง เอาไปแบ่งปัน FC นะคะ แม่เอา เพื่อ FC เพิ่นอยากทำบุญกับพ่อก็จัง อืม ว่าอีกเรื่องหนึง เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ พ่อเข้าใจลูกเว้าอยู่ได้เนาะค่ะเนาะ เข้าใจอยู่ แม่เข้าใจหนูเว้าบ่ เข้าใจครับเข้าใจแล้ว พ่อก็อาจารย์ใส่ดีขนาดเพิ่งมาหากันครั้งแรก ใช่บ่เป็นหยังมัน บ่ปฏิเสธนะคะ จริงมื้อนี้มันก็ ค่ะค่ะ มันก็บ่จริงสิบ่แน่นอนเนาะ ก็บ่รู้ว่าจะเข้าบ่เข้าเนาะพ่อเนาะเป็นแนวทาง คือมาหากันที่ก็บอกตรงๆไปก็บอกตรงๆไปนี่ล่ะ งวดที่ผ่านมานี่ก็3ตัวตรงๆเลยเนาะ มันก็เป็นไปทางนี้ ว่ามันเฮาว่า เข้าใจอยู่แล้วก็ปฏิเข้าใจ พ่อเคยมีบ่ค่ะ อันข้างหน้าบอกจังซี่เรามีออกข้างหน้าเคยมีบ่ บ่ บ่มีจักเที่ย คันบอกจังซี่เราเป๊ะๆเลย บางครั้งกับเป็นบ่ว่าเป็น2ตัวล่างบ่ บัว บ่ คันบอก3ตัวนี่ พูดถึงว่าวัฒมา โหตะได้ติ3ตัวทุกเที่ยเป็น2ตัวบ่พ่อ มันก็มา เพิ่นก็เพิ่นได้ ว่าไหนว่าก็ได้เนี่ยว่าก็ได้ โหตะได้ ก็โสกันก็บอกให้แม่คุณนี่บอก ไป อืม ไป สิว่าซีน โอ้เพิ่นว่างวดนี้เลขสิออก411 หมดที่ผ่านมา ไป งวดที่ผ่านมา ไปเฮ็ดลงครัวไหมเห็นไหม ค่ะค่ะ ไปนั่นคลิกเราไปลงครัวเพิ่นมา พระเจ้าเลยโซกันให้ได้ยินในฝันแม่นบ่พ่ออืมแสดงว่าภูมิอยู่วัด ว่ากับ เจ้าวันนี้เพิ่น ผู้อยู่วัดแต่แม่นถ้าเบิ่ง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องอาจจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งอาจจะเป็น เพราะว่าเลขมันออกได้หลายรางวัลนะคะพอแล้วก็ให้เป็นแนวทางใส่บ่ใส่นั่นบ่มีผู้ใดรู้นะคะพอแล้วก็แบ่งปันนะคะถือบ่ถือกับบ่ว่ากันเด้อนะคะพอแล้วก็ซื้อตัวละ5ตัวละ10 FC ผู้ใดมีเงินก็ซื้อหลายๆเพื่อพอแล้วนํนะคะนุ่นที่ยากก็มาตามให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอขอบคุณพ่อบุญล้ำหลายๆเด้อที่แบ่งปันลูกหลานนะคะวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับพ่อนะคะ โชคไปซ้อนบุญไปบุญมา ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แน่นอน